ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันเอเชียวันนี้มาติดตามข่าวการก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธระยะที่3กันบ้างล่าสุดการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เซ็นสัญญากับบริษัท Gulf MTP LNG Terminal จำกัดเพื่อพัฒนาท่าเรือมาบตาพุธเฟส 3หลังคณะรัฐมนตรีไฟเขียวขยายพื้นที่ด้วยการถมทะเล 1,000 ไร่คาดเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ภายในปี 2568 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามดูกันครับโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธระยะที่ 3เป็น1 ใน 5 โครงสร้างพื้นฐานหลักในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC Project List มีมูลค่าการลงทุนทั้งสิ้น 55,400 ล้านบาทและจะเป็นโครงการแรกที่เริ่มปักหมุดการลงทุนในพื้นที่ EEC หลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2562 ไฟเขียวขยายพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธรวมพื้นที่ถมทะเล 1,000 ไร่เพื่อเดินหน้าโครงการก่อสร้างท่าเรือมาบตาพุธระยะที่ 3 ช่วงที่ 1 โดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้ลงนามในสัญญาร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนหรือ PPP กับบริษัท Gulf MTP LNG Terminal จำกัดหนุนไทยเป็นศูนย์กลางการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG หวังสร้างอนาคตประเทศไทยคาดเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ภายในปี 2568 ส่วนรายละเอียดสัดส่วนการลงทุนและโครงการก่อสร้างต่างๆนั้นโครงการท่าเรือมาบตาพุธระยะที่ 3 ช่วงที่ 1 ซึ่งกนอ.และบริษัท Gulf MTP ลงนามสัญญาร่วมทุนกันในครั้งนี้จะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยบริษัทคู่สัญญาที่ได้ลงนามไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2562 จะเข้าไปพัฒนาพื้นที่ได้ทันทีและจะได้สิทธิพัฒนาพื้นที่ท่าเรือประมาณ 200 ไร่รวมมูลค่าการลงทุนประมาณ 47,900 ล้านบาทแบ่งเป็นกนอ.ร่วมลงทุนไม่เกิน 12,900 ล้านบาทและเอกชน 35,000 ล้านบาทได้แก่การขุดลอกและถมทะเลพื้นที่ 1,000 ไร่แบ่งเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ 550 ไร่และพื้นที่เก็บกักตะกอน 450 ไร่ นอกจากนั้นยังมีการขุดลอกร่องน้ำและแอ่งกลับเรือ การก่อสร้างเขื่อนกันคลื่น การก่อสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน การติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมการเดินเรือ ท่าเทียบเรือบริการและท่าเรือรองรับปริมาณการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติเหลว 10 ล้านตันต่อปี ส่วนโครงการในช่วงที่ 2 จะเป็นการลงทุนพัฒนาก่อสร้างในส่วนท่าเรือ ซึ่งกนอ.จะประกาศ TOR ชวนเชิญเอกชนที่สนใจเข้าร่วมประมูลโดยเอกชนเป็นผู้ลงทุนพัฒนาท่าเทียบเรือสินค้าเหลวรองรับปริมาณขนถ่ายสินค้าเหลวได้ 4 ล้านตันต่อปีคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี 2566 และเปิดให้บริการภายในปี 2568 ซึ่งจะใช้เงินลงทุนประมาณ 4,300 ล้านบาทและงานก่อสร้างพื้นที่หลังท่าจำนวน 150 ไร่เงินลงทุน 3,200 ล้านบาทเพื่อรองรับธุรกิจเกี่ยวเนื่องเพราะปัจจุบันการใช้งานท่าเรือมาบตาพุธใกล้เต็มศักยภาพแล้วจึงต้องขยายเป็นระยะที่ 3 เพื่อรองรับการขนถ่ายก๊าซ LNG และสินค้าเหลวสำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคาดว่าจะรองรับการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและสินค้าเหลวเพิ่มได้อีก 14 ล้านตันต่อปีในอีก 30 ปีข้างหน้าสำหรับโครงการท่าเรือมาบตาพุธระยะที่ 3 ช่วงที่ 1 ที่ดำเนินการโดยบริษัท Gulf MTP LNG Terminal จำกัดเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบมจ. Gulf Energy Development ในสัดส่วน 70% และอีก 30% ถือหุ้นโดยบริษัท PTT Tank Terminal จำกัดด้านนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการลงนามดังกล่าวถือว่าเป็นโครงการแรกที่บรรลุความสำเร็จในการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนซึ่งจะสนับสนุนให้มาบตาพุธเป็นศูนย์กลางการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและคาดหวังว่าจะมีความร่วมมือในโครงการที่ 2 ตามมาคือโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินที่จะดำเนินการได้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 15 ตุลาคมนี้แต่จะต้องผลักดันโครงการที่เหลือได้แก่โครงการพัฒนาสนามบินอุตภเปาและเมืองการบินภาคตะวันออกโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอุตภเปาและโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ให้แล้วเสร็จทั้งหมดทำให้เกิดความน่าเชื่อถือในการเริ่มต้นลงทุนโครงการขนาดใหญ่และสร้างอนาคตให้กับประเทศไทยนายสมคิดบอกด้วยว่าโครงการท่าเรือมาบตาพุธระยะที่ 3 ช่วงที่ 1 นับเป็น1 ใน 5 โครงสร้างพื้นฐานหลักในเขต EEC
ซึ่งเป็นโครงการแรกในการเซ็นสัญญาร่วมทุนคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในปี 2568 และมั่นใจว่าจะมีส่วนสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศมากขึ้นและทำให้เกิดการเชื่อมต่อระบบขนส่งแบบไร้รอยต่อของไทยเพื่อเชื่อมสู่ประตูเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศ CLMVT สำหรับท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธระยะที่ 3 ตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองมีเนื้อที่ประมาณ 1,000 ไร่โดยแบ่งเป็นเนื้อที่หน้าท่า550ไร่และพื้นที่หลังท่า450ไร่ความยาวหน้าท่ารวม 2,229 เมตรนี่คือโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธระยะที่ 3 ช่วงที่ 1เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าในทางปฏิบัติโครงการนี้จะมีความคืบหน้าแค่ไหนรวมถึงต้องจับตาโครงการที่เหลือด้วยนะครับ